ทนายเดชานะฮะทนายของนายอนุรักษ์เดินทางมาพูดคุยกับคุณสถาพรคุณอนุรักษ์อยากจะไกล่เกลี่ยขอให้ท็อปนิวส์เปิดพื้นที่ให้ได้ชี้แจงแล้วจะถอนฟ้องต่อมานายอนุรักษ์ก็มาสัมภาษณ์ที่ช่องท็อปนิวส์ปรากฏว่านายอนุรักษ์ไม่ถอนฟ้อง ไม่ถอนฟ้องไม่ทำตามคำพูดแต่เราก็จะชี้ให้เห็นว่าศาลพิพากษาแล้วนะว่ามีความผิดนะใช่แม้ว่ายังไม่ถึงที่สุดยังมีศาลชั้นอื่นต่อสู้ใช่นะฮะไม่ใช่แค่นายอนุรักษ์ที่มีคดีเรียกรับผลประโยชน์นางสุวรรณีตั้งปณิธานนท์ซึ่งเป็นภรรยาของนายอนุรักษ์และนางสาวพลอยพจน์ตั้งปณิธานนท์ลูกสาวก็มีคดีติดตัวท็อปนิวส์เราจะเกาะติดข่าวนี้ของคุณอนุรักษ์และครอบครัวอย่างใกล้ชิดท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ก็มีข่าวนะครับศาลอาญาได้ตัดสินคดีที่นายอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์เป็นโจทยื่นฟ้องนะครับคุณอุบลรัตน์เถาน้อยคุณสถาพรเกื้อสกุล2ผู้ประกาศข่าวของทางท็อปนิวส์นะฮะในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาแล้วก็ศาลพิเคราะห์แล้วก็เห็นว่าจำเลยนะครับให้ร้ายโจทย์ทำให้บุคคลทั่วไปเข้าใจว่าโจทย์ถูกอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำแอบบันทึกเสียงไว้เกี่ยวกับการเรียกรับเงินเพื่อให้ผ่านงบประมาณทำให้เชื่อว่าโจทย์เป็นคนเรียกรับเงินจากนายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับศาลก็ตัดสินนะครับจำคุก2ปีรอการจำคุก2ปีแล้วก็รอการลงโทษไว้2ปีนะครับปรับคนละ100,000 บาทนะครับนี่ฮะคดีนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะศาลเห็นว่าตอนที่ทั้งคู่นำเสนอทางรายการนั้นตอนนั้นศาลยังไม่ตัดสินก็ตีซะว่านายอนุรักษ์ตอนนั้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับถ้าเรื่องนี้ย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์นะฮะย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์6 มกราคมปีที่แล้วท่านผู้ชมฮะรายการท็อปบ่าย3นำเสนอข่าวศาลฎีกาอ่านคำพิพากษากรณีปปชร้องนายอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อดีตสสมุกดาหารพรรคเพื่อไทยฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงจากกรณีที่นายอนุรักษ์เรียกรับเงินจากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในวันนั้นศาลฎีกามีคำพิพากษาว่านายอนุรักษ์เรียกเงินหรือขอผลประโยชน์จากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจริงแลกกับการผ่านงบประมาณเป็นการไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจึงพิพากษานายอนุรักษ์ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงให้นายอนุรักษ์พ้นจากตำแหน่งสสมุกดาหารนับแต่วันที่15 ธันวาคมปี 64ซึ่งเป็นวันที่ศาลฎีกามีคำสั่งให้ผู้คัดค้านหยุดปฏิบัติหน้าที่และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของนายอนุรักษ์ตลอดไปและไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆพร้อมเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของนายอนุรักษ์เป็นเวลา10 ปีนับแต่วันที่ศาลฎีกามีคำพิพากษานะครับนี่ครับ20 มกราคมปี 66นายอนุรักษ์ก็ไปที่ศาลฟ้องผู้ประกาศข่าวท็อปนิวส์2 คนนี้นะครับหาว่าสร้างหลักฐานเท็จ25 กุมภาพันธ์คดีอาญาของนายอนุรักษ์นะครับอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง25 เมษายนปี 66นะครับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาจำคุกนายอนุรักษ์6 ปีไม่รอลงอาญากรณีเรียกรับเงินจำนวน5 ล้านบาทจากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแลกกับการผ่านงบประมาณส่วนคำสั่งให้เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งนั้นศาลฎีกามีคำสั่งไปแล้วนะครับหลังศาลมีคำพิพากษานายอนุรักษ์ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดเพื่อขอปล่อยชั่วคราวในชั้นอุทธรณ์โดยศาลพิจารณาแล้วอนุญาตปล่อยชั่วคราวจำเลยระหว่างอุทธรณ์คดีตีราคาประกัน1 ล้านบาทนะครับ17 เมษายนปีนี้คดีเข้าสู่การพิจารณาของศาลมีการนัดสืบพยานทั้งโจทก์และจำเลยหลังเสร็จสิ้นการสืบพยานปรากฏว่านายเดชากิติวิทยานันท์ทนายเดชานะฮะก็ทนายของนายอนุรักษ์เดินทางมาพูดคุยกับคุณสถาพรว่าคุณอนุรักษ์อยากจะไกล่เกลี่ยไม่อยากมีปัญหากับสื่อแต่ต้องการเอาผิดฟ้องกับเจ้าหน้าที่ปปชเพียงเท่านั้นขอให้ท็อปนิวส์เปิดพื้นที่ให้ได้ชี้แจงเจ้าตัวจะขอมาสัมภาษณ์ในช่องท็อปนิวส์แล้วจะถอนฟ้องต่อมานายอนุรักษ์ก็มาสัมภาษณ์ที่ช่องท็อปนิวส์ออกอากาศไปเมื่อวันที่1 มิถุนายนปี 67หลังจากที่รายการออกอากาศไปแล้วนะฮะทางคุณสถาพรก็ยังได้พูดคุยเรื่องคดีกันกับนายอนุรักษ์
ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าจะถอนฟ้องนะครับ 6 มิถุนายนศาลอาญากรุงเทพใต้ก็นัดฟังคำตัดสิน แล้วก็ปรากฏว่านายอนุรักษ์ไม่ได้ถอนฟ้อง ศาลก็สั่งจำคุก 2 ปีแต่รอลงอาญา 2 ปี อุบลรัตน์กับสถาพรเห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือไทม์ไลน์ว่าสถาพรขอมาออกรายการ เราก็จัดให้ออกรายการชี้แจง อนุรักษ์ขอมา ใช่ แต่อนุรักษ์ไม่ถอนฟ้อง ไม่ถอนฟ้อง ไม่ถอนฟ้อง ไม่ทำตามคำพูด ใช่ไหมฮะ และท่านผู้ชมฮะไม่ใช่แค่นายอนุรักษ์นะครับ ไม่ใช่แค่นายอนุรักษ์ที่มีคดีเรียกรับผลประโยชน์ติดตัวนะครับ นางสุวรรณีตั้งปณิธานนท์นายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหาร ซึ่งเป็นภรรยาของนายอนุรักษ์และนางสาวพลอยพจน์ตั้งปณิธานนท์ลูกสาวนะครับก็มีคดีติดตัว หลังจากถูกปปชรื้อคดีตั้งลูกสาวเป็นเลขาโดยมิชอบนะครับ 10 เมษายนปีนี้ปปชมีมติเป็นเอกฉันท์ชี้มูลความผิด นางสุวรรณีกระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ กรณีแต่งตั้งนางสาวพลอยพจน์บุตรสาวให้ดำรงตำแหน่งเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหาร เนื่องจากนางสาวพลอยพจน์ไม่เคยมาปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับแต่งตั้ง เพราะขณะนั้นเธอเป็นนิสิตชั้นปีที่ 3 คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับจุฬาและลงทะเบียนเรียนในภาคการศึกษาปลายช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมปี 57 จำนวน 6 วิชา ซึ่งจะต้องเข้าเรียนตลอด และไม่สามารถขาดเรียนเพื่อปฏิบัติงานในช่วงเดือนมกราคม 57 ถึงเดือนเมษายน 57 ได้อย่างแน่แท้ แต่ยังคงได้รับค่าตอบแทนในตำแหน่งเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหาร เป็นรายเดือนเต็มเดือนตั้งแต่มกราคม 57 ถึงเมษายน 57 ในอัตราเดือนละ 15,750 บาท ระยะเวลา 4 เดือน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 63,000 บาท เป็นเหตุให้เทศบาลเมืองมุกดาหารเสียหาย ซึ่งเป็นความผิดฐานปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติโดยทุจริต หลังปปชมีมติชี้มูล นางสุวรรณียื่นฟ้องกรรมการปปชกับพวกรวม 8 คนเป็นจำเลยต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 4 ในฐานความผิดตามมาตรา 157 นะครับ แล้วก็ต่อมาอัยการสั่งไม่ฟ้องคดีนี้ไปแล้ว แต่จำเลยกับพวกกลับร่วมกันกลั่นแกล้งโจทย์อย่างไม่เป็นธรรมและขัดต่อกฎหมาย โดยนำคดีถึงที่สุดไปแล้วมาฟ้องใหม่ทำให้โจทย์ได้รับความเสียหาย เรื่องนี้ปปชชี้แจงว่าเนื่องจากเรื่องนี้ปรากฏว่ามีมูลค่าความเสียหายไม่มาก และไม่ใช่ความผิดร้ายแรงปปชจึงมีมติส่งเรื่องกล่าวหาให้พนักงานสอบสวนรับเรื่องไปดำเนินการแทน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชา หรือผู้มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนดำเนินการทางวินัยตามหน้าที่และอำนาจ แต่ต่อมาจังหวัดมุกดาหารมีคำสั่งยุติเรื่อง และพนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้อง ซึ่งปปชไม่เห็นด้วย จึงเรียกสำนวนการสอบสวนจากจังหวัดมุกดาหาร และสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารมา เพื่อดำเนินการไต่สวนเองก็มีมติชี้มูล ซึ่งเป็นการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ไม่ได้กลั่นแกล้ง คดีนี้ท่านผู้ชมฮะศาลอาญาคดีทุจริตนัดไต่สวนมูลฟ้อง 26 สิงหาคมปีนี้นะฮะนี่ฮะนอกจากนายอนุรักษ์แล้วเมียกับลูกก็มีคดีติดตัวด้วยยังมีคดีติดตัวด้วยใช่นะฮะ นายอนุรักษ์เนี่ยนะท่านผู้ชมครับสรุปแล้วเนี่ยศาลฎีกามีคำพิพากษาว่าอนุรักษ์ผิดเพราะฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงตัดสิทธิทางการเมืองตลอดไปอันนี้ศาลฎีกาส่วนศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็พิพากษาว่าอนุรักษ์มีความผิดจำคุก6 ปีเอาล่ะเขาจะอุทธรณ์สู้คดีก็ว่ากันไปแต่เราก็จะชี้ให้เห็นว่าศาลพิพากษาแล้วนะว่ามีความผิดนะใช่แม้ว่ายังไม่ถึงที่สุดยังมีศาลชั้นอื่นที่ต่อสู้ใช่นะฮะนี่นะครับติดตามข่าวนี้ครับท็อปนิวส์เราจะเกาะติดข่าวนี้นะฮะของคุณอนุรักษ์และครอบครัวของคุณอนุรักษ์อย่างใกล้ชิดเอาล่ะท่านผู้ชมฮะ